เวลาที่เราทำอะไรครับ เราทำได้อย่างมากแค่ทำให้มันดีที่สุดดีที่สุดแล้วมันเป็นไงมันก็เท่านั้นหน้าที่เราก็คือเราบอกตัวเองทำให้มันดีที่สุดดีที่สุดไม่ได้ดีที่สุดเพื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับและไม่ได้ดีที่สุดสำหรับเราด้วยแต่ดีที่สุดณโมเมนต์นั้นที่เราทำได้เพราะเราความสามารถไม่เท่ากันทุกวันนะครับบางวันเหนื่อยมันก็ดีที่สุดได้เท่านี้เราก็ต้องพอใจกับสิ่งที่มันเท่านี้ที่เหลือก็ทำมาหากินอะไรก็